ครับวันนี้นะคะที่ได้มาเทรนกับคนลิขิตนะฮะวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างการตลาดให้กับเพจของตัวเองนะฮะได้เรียนรู้การสร้างแรงจูงใจในการให้คนเข้ามาสนใจเพจรู้วิธีการเขียนรู้วิธีการทำรูปแล้วก็มีความรู้ต่างๆมากมายที่ได้จากคนลิขิตวันนี้ยังไงก็ขอบคุณคนมากนะครับขอบคุณครับ